เราก็จะมาบรรยายความสวยของทะเลกันนะคะว่าเอ๊ะทะเลมันสวยยังไงคืออาจจะมีเพิ่มอีกสักประโยค2ประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าเออน้ำใสอย่างงี้ก็ได้ The water is clear นะคะน้ำใสใช่ไหมแล้วเราก็จะบอกว่าชายหาดนั้นสะอาดนะคะง่ายๆเลยเห็นไหมจะคิดอะไรแบบง่ายๆมากๆ The beach สะอาดภาษาอังกฤษว่า clean อันนี้คิดว่าคำศัพท์ไม่ยากน่าจะทำได้กันทุกคนนะคะ The beach is clean นะคะทีนี้เห็นไหมคะว่าตรงนี้เราจะเริ่มมี The sea is beautiful นะคะ The water is clear The beach is clean ตรงนี้นะคะพี่นุ้ยจะใส่คำเหมือนกับเชื่อมไปนิดนึงว่านอกจากนี้ก็คือว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะคะฉันอยากจะเดินทางไปกระบี่เพราะทะเลนั้นสวยงามน้ำใสนอกจากนี้ชายหาดยังสะอาดอีกด้วยนะคะคำว่านอกจากนี้ค่ะอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเวลาที่เราจะใช้บอกประเด็นเพิ่มเนาะก็จะมีประมาณ 3-4 คำดังต่อไปนี้นะคะ1ค่ะคือคำว่า moreover นะคะอันนี้ใช้เมื่อไหร่จดนะคะบอกประเด็นเพิ่มค่ะเวลาใช้ง่ายๆนะคะเราเอาคำว่า moreover แล้วก็ comma นะคะแล้วก็เติมไปอย่างนี้ค่ะ moreover the beach is clean นะคะคำที่2นะคะก็จะเป็นคำว่า in addition นะคะบอกประเด็นเพิ่มค่ะนะคะแล้วก็ต่อมานะคะอาจจะใช้คำว่า furthermore ก็ได้แล้วคำที่4นะคะคือคำว่า also นะคะจะเลือกใช้คำไหนก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะหยิบขึ้นมาใช้อันหนึ่งนะคะก็คือคำว่า in addition เราก็จะเติม in addition ลงไปตรงนี้นะคะเห็นไหมคะก็จะเริ่มได้แล้วเริ่มมีความยาวด้วยนะคะเราจะเติมลงไปเราก็ต้องลบตรงนี้ก่อนนะคะเราก็เขียนคำว่า in addition ลงไป in addition comma the beach isclean นะคะนี่ง่ายมากๆเลยนะคะเราจะได้เป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้จบแล้วนะคะประเด็นของเรื่องทะเลนะคะเราจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ I like to travel to Krabi because the sea is beautiful the water is clear in addition the beach is clean นะคะจบประเด็นที่1ค่ะโดยนะคะอันแรกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอันนี้เราจะเห็นว่าเราใส่เป็น1 2 3นะคะเราอาจจะเขียนเป็น firstsecond แล้วก็third ก็ได้อย่างนี้ค่ะก็คือ first